ยุโรปในยุคกลางในช่วงศตวรรษที่8 ถึง 11ถูกหล่อหลอมมาด้วยแรงปะทะที่เหมือนกับคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าระหว่างโลกของท้องทะเลที่คล่องตัวดุดันฉวยโอกาสและพร้อมจะจากไปกับสายน้ำของชาวสแกนดิเนเวียหรือที่เรารู้จักกันนั่นก็คือชาวไวกิ้งกับโลกบนแผ่นดินที่กำลังก่อตัวเป็นระบบศักดินาภายใต้เครือข่ายของกษัตริย์ขุนนางนักบวชและทหารม้าหนักรุ่นแรกนั่นก็คือชาวแฟรงก์หรือที่ต่อมาจะมาเป็นชาวยุโรปในยุคกลางที่เราคุ้นเคยกันการเผชิญหน้าในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเหมือนในภาพจำที่เราคุ้นเคยที่ไวกิ้งแค่มาจอดเรือแล้วก็เผาทั้งเมืองเพื่อปล้นของแต่มันแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของสนามรบทั้งระบบและวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่องอัศวินปะทะกับไวกิ้งจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นเมื่อไวกิ้งบุกเข้าปล้นอารามลินดิฟานที่ตั้งอยู่ในแถบนอกชายฝั่งอังกฤษในยุคปัจจุบันในปีคศ793ซึ่งมันเป็นเหมือนเสียงฟ้าผ่าที่เกิดขึ้นในโลกของคริสตจักรเพราะอารามไม่ได้เป็นแค่สถานที่สวดมนต์แต่เป็นคลังสมบัติเป็นส่วนรวมหนังสือเป็นพื้นที่เก็บความรู้และเอกสารมากมายซึ่งในหลายพื้นที่อารามก็ยังเป็นเหมือนธนาคารเพราะคนจะเข้ามาฝากของมีค่าไว้กับพระแต่เมื่อไวกิ้งบุกเข้ามาความเสียหายจึงไม่ได้แค่เกิดจากการบุกปล้นแต่มันคือการทำลายแหล่งความรู้และความมั่นคงของคนทั้งระบบซึ่งคนในยุคนั้นเชื่อกันว่าตามแนวชายฝั่งคือสุดขอบของรัฐไม่สามารถมีใครเข้ามาบุกได้แต่ความคิดนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะไวกิ้งโผล่มาโดยไม่ต้องผ่านสนามรบหรือกองทัพหลวงที่จะต้องตั้งค่ายหรือเดินทางมาด้วยม้าหลายวันและเมื่อการโจมตีเริ่มขยายจากเกาะไปสู่ปากแม่น้ำจากปากแม่น้ำไปสู่เมืองภายในสิ่งที่ยุโรปแผ่นดินใหญ่ต้องเผชิญจริงๆไม่ใช่แค่โจรกลุ่มเดียวแต่คือคู่ต่อสู้ที่ถือกำเนิดจากสังคมทะเลที่มีทักษะในการเดินเรือสูงมีวัฒนธรรมการรบแบบเป็นกลุ่มเล็กที่ยืดหยุ่นและเลือกสู้เฉพาะเมื่อได้เปรียบเท่านั้นจุดนี้สำคัญเป็นอย่างมากเพราะในสายตาคนในยุคกลางสงครามมักจะถูกจินตนาการว่าเป็นการยกทัพใหญ่เจอกันในทุ่งแล้ววัดกันไปเลยตรงๆแต่ไวกิ้งไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเพราะพวกเขาใช้ตรรกะแบบคนทะเลคือการโจมตีจุดที่เปราะที่สุดเอาทรัพย์สินไปให้ได้มากที่สุดจับเฉลยที่จับได้ง่ายที่สุดแล้วก็กลับลงเรือก่อนที่อีกฝ่ายจะได้ทันตั้งตัวเสียอีกพูดอีกแบบหนึ่งก็คือไวกิ้งทำให้เวลากลายเป็นอาวุธเหมือนกับศัตรูที่ควบคุมนาฬิกาได้ใครช้าก็คือแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ปะทะในส่วนของฝั่งแฟรงก์ซึ่งกำลังเดินหน้าจากโครงสร้างโรมันที่หลงเหลืออยู่ไปสู่ระบบศักดินาซึ่งพวกเขามีจุดแข็งอยู่ที่ทหารม้าหนักที่เริ่มเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพแต่จุดอ่อนก็คือความเชื่องช้าในการระดมพลเพราะระบบของพวกเขาจะต้องอาศัยการเรียกของขุนนางและกองกำลังตามหน้าที่ทำให้การรวบรวมคนอาหารม้าอาวุธจะต้องใช้เวลาเป็นอย่างมากและส่วนใหญ่ถูกออกแบบมาให้รบกับศัตรูบนบกไม่ใช่เพื่อไล่จับศัตรูที่แล่นเรือสวนกระแสน้ำขึ้นไปตามแม่น้ำได้และยิ่งอาณาจักรแฟรงก์ในช่วงนั้นเกิดความขัดแย้งภายในทำให้ยิ่งตอบโต้ช้ากว่าเดิมทำให้ไวกิ้งจึงเป็นเหมือนหมาป่าที่เจอฝูงแกะกำลังแตกตื่นต่างคนต่างหนีต่างคนต่างดูแลบ้านตัวเองเมื่อรัฐศูนย์กลางอ่อนแอทำให้เกิดการป้องกันแบบใหม่ในระดับท้องถิ่นมากขึ้นและตรงนี้เองทำให้เราเห็นโครงสร้างของระบบศักดินาที่เข้มแข็งขึ้นเพราะคนที่จะปกป้องชาวบ้านได้จริงคือคนที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นเลยทำให้ขุนนางภายในท้องถิ่นเริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นช่วงแรกๆภาพของไวกิ้งคือกลุ่มคนที่โจมตีเร็วและถอนตัวอย่างเร็วซึ่งเป้าหมายหลักของพวกเขาคือทรัพย์สินที่สามารถขนได้เฉลยศึกที่สามารถจับได้และชื่อเสียงที่ทำให้ผู้นำมีอำนาจในโลกของไวกิ้งนักรบไวกิ้งจำนวนมากไม่ได้เป็นทหารประจำการแบบรัฐสมัยใหม่แต่เป็นกลุ่มคนที่รวมตัวกันเพราะผลประโยชน์และความภักดีต่อหัวหน้าซึ่งถ้าหากปล้นสำเร็จก็นำสมบัติมาแบ่งกันแต่ถ้าปล้นล้มเหลวอาจจะหมายถึงการเอาชีวิตไปเสี่ยงเปล่าๆดังนั้นไวกิ้งจึงมีเหตุผลที่จะหลีกเลี่ยงการรบที่เสี่ยงเกินความจำเป็นพวกเขาเลือกที่จะเอาชนะด้วยการไม่ยอมให้ศัตรูใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองได้อย่างเต็มที่ยิ่งฝ่ายแฟรงก์ต้องพึ่งพาทหารม้าหนักมากเท่าไหร่ไวกิ้งก็จะเลือกตีจุดที่ทหารม้าไปไม่ทันมากขึ้นเท่านั้นแต่ความขัดแย้งไม่ได้เดินไปทางเดียวฝ่ายแฟรงก์ก็เรียนรู้เช่นกันพวกเขาค่อยๆเปลี่ยนจากการไล่ล่าที่มักจะไม่ทันมาเป็นการปิดทางเดินเรือแทนด้วยการสร้างสะพานขวางทางเดินเรือของไวกิ้งทำให้ไวกิ้งจะต้องตัดสินใจว่าจะเสียเวลาปิดล้อมสะพานซึ่งจะเสี่ยงที่จะโดนกองทัพหลักมาโจมตีหรือจะถอยกลับพร้อมกับของที่ได้มาไม่มากอย่างที่หวังนี่คือการบังคับให้ศัตรูต้องเล่นเกมในสนามรบเราและเมื่อฝ่ายแฟรงก์ทำให้การรบอยู่ในสนามเปิดได้ทำให้ไวกิ้งต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้อย่างเหตุการณ์ในสมรภูมิซิลคินวีเมในปีคศ881ซึ่งมักจะถูกยกเป็นตัวอย่างว่าไวกิ้งไม่ได้ไร้เทียมทานอย่างที่คนชอบเล่ากันถ้าหากพวกเขาถูกบังคับให้ต่อสู้ในพื้นที่ที่ทหารม้าทำงานได้อย่างเต็มที่การสูญเสียก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นเพราะทหารม้าหนักไม่ได้มีดีแค่การทำลายศัตรูแต่จุดแข็งอีกอย่างนึงนั่นก็คือการทำให้แตกขบวนเมื่อขบวนของไวกิ้งแตกพ่ายการ
หนีตายออกจากสนามรบก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเพราะทหารม้าสามารถตามไปเก็บงานได้การปะทะกันแบบนี้ทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนว่าไวกิ้งจะแพ้เมื่อถูกดึงออกจากสภาพแวดล้อมที่ตนเองถนัดนั่นก็คือการจู่โจมและถอยแต่ฝ่ายแฟรงค์จะแข็งแกร่งเมื่อเป็นสงครามในสนามเปิดอย่างไรก็ตามไวกิ้งพวกเขาเรียนรู้และปรับตัวได้เก่งมากจากการจู่โจมขนาดเล็กพวกเขาพัฒนาไปสู่การรวมกำลังแบบกองทัพที่สามารถปิดล้อมเมืองได้จริงและเหตุการณ์ที่ทำให้โลกในยุคกลางต้องจดจำนั่นก็คือการที่ไวกิ้งปิดล้อมกรุงปารีสในปีค.ศ. 885 ถึง 886 นี่ไม่ใช่แค่การบุกชิงทรัพย์และหนีไปแต่เป็นการทดสอบความอดทนและยังเป็นสงครามจิตวิทยาอย่างเต็มรูปแบบซึ่งเมืองปารีสในเวลานั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญบนแม่น้ำแซนถ้าไวกิ้งผ่านปารีสไปได้ก็เหมือนเป็นการเปิดประตูเข้ามาในอาณาจักรอีกขั้นพวกเขาจึงพยายามบีบบังคับให้เมืองยอมแพ้ด้วยการปิดล้อมเมืองที่ยาวนานซึ่งภาพไวกิ้งที่มาปิดล้อมปารีสต่างจากภาพนักรบที่ถือขวานและวิ่งกรูเข้ามาอย่างสิ้นเชิงพวกเขาพยายามใช้เครื่องกระทุ้งทำลายกำแพงเมืองอีกทั้งยังพยายามถมคูเมืองพยายามใช้ไฟเผาและพยายามทำลายกำแพงด้วยหลายวิธีซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ากองกำลังของไวกิ้งมีความรู้หรืออย่างน้อยก็มีความสามารถในการยืมความรู้ด้านการปิดล้อมเมืองจากโลกภาคพื้นมาปรับใช้ขณะเดียวกันฝ่ายฝรั่งเศสภายใต้การนำของเขาโอโดและบิชอปโกสลินก็ได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งโดยที่พวกเขาไม่ได้ป้องกันแค่การยกโล่อยู่บนกำแพงแต่เป็นการทำสงครามทรัพยากรเสบียงน้ำอาวุธและฉวยจังหวะในสงครามโดยใช้การโจมตีในยามค่ำคืนเพื่อเป็นการทำลายค่ายศัตรูชิงเสบียงเผาเครื่องมือและบั่นทอนขวัญกำลังใจยิ่งการล้อมเมืองยืดเยื้อมากเท่าไหร่ความหิวโรคระบาดและความเบื่อหน่ายก็ยิ่งกลายเป็นอาวุธที่สามารถฆ่าคนได้พอๆกับดาบสิ่งที่ทำให้การปิดล้อมเมืองในปารีสเป็นเหตุการณ์ชี้ชะตาไม่ได้อยู่ที่การรบแต่มันคือการเมืองภายในเมื่อกษัตริย์ชาวมาถึงพร้อมกับกองทัพหลวงเขาเลือกที่จะเจรจาและจ่ายค่าไถ่ให้กับไวกิ้งพร้อมกับอนุญาตให้ไวกิ้งไปปล้นแคว้นอื่นได้ด้วยเหตุนี้มันเป็นการส่งสารที่ชัดเจนมากว่ารัฐส่วนกลางไม่พร้อมที่จะต่อสู้และนั่นทำให้ความชอบธรรมของกษัตริย์สั่นคลอนขุนนางจำนวนมากยอมรับไม่ได้เพราะมันเป็นเหมือนการยอมให้ศัตรูเดินเข้ามาในบ้านแล้วจ่ายเงินให้เขาเพื่อไปปล้นเพื่อนบ้านแทนผลที่ตามมานั่นก็คือการเมืองภายในปั่นป่วนยิ่งกว่าเดิมและเมื่อให้ผู้นำท้องถิ่นมาพิสูจน์ตัวเองในสนามรบจริงอย่างเขาโอโดก็มีบทบาทสูงขึ้นการปะทะกับไวกิ้งจึงกลายเป็นตัวเร่งที่ทำให้ยุโรปเดินหน้าสู่การกระจายอำนาจแบบระบบศักดินาที่ชัดเจนยิ่งขึ้นและถ้าเราข้ามมาที่ฝั่งอังกฤษแนวรบกับไวกิ้งก็มีภาพเฉพาะตัวเพราะไวกิ้งไม่ได้มาแค่ปล้นแต่มีช่วงที่ไวกิ้งรวมกำลังเป็นกองทัพขนาดใหญ่ที่ตั้งใจจะมายึดครองจริงๆซึ่งกองทัพไวกิ้งที่ยิ่งใหญ่ที่คนเล่าถึงนั้นเป็นแรงกดดันที่ทำให้หลายอาณาจักรถูกบีบให้ยอมจำนนเหลือแต่อาณาจักรเวสเซ็กที่ยืนหยัดได้อย่างยากลำบากโดยอยู่ภายใต้การนำของพระเจ้าอัลเฟรดมหาราชเขาได้สร้างระบบที่ทำให้ไวกิ้งโจมตีได้ยากขึ้นโดยชัยชนะที่เอสติงในปีค.ศ. 878แสดงให้เห็นว่าถ้าตั้งรับแบบมีวินัยใช้กำแพงโลที่หนาแน่นและเลือกพื้นที่ในการรบที่เหมาะสมไวกิ้งก็สามารถแพ้ได้สิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเก่งของพระเจ้าอัลเฟรดอยู่ตรงที่หลังจากชัยชนะแล้วเขาไม่ได้คิดว่าการรุกรานจะไม่เกิดขึ้นอีกแต่เขากลับสร้างระบบเบิกหรือป้อมปราการที่กระจายอยู่ทั่วเวสเซ็กเพื่อไม่ให้มีพื้นที่ไหนห่างจากที่มั่นเกินระยะเดินทาง1 วันนั่นหมายความว่าไวกิ้งจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระเพราะทุกการเคลื่อนที่อาจจะถูกกองกำลังจากป้อมใกล้ๆมาตีโอบหรือปิดเส้นทางการกลับทะเลได้ซึ่งระบบเบิกไม่ใช่แค่กำแพงแต่มันคือเครือข่ายเพราะถ้าเป็นป้อมที่อยู่โดดเดี่ยวก็จะไม่มีความหมายแต่ถ้าเป็นป้อมหลายแห่งที่เชื่อมกันทำให้รู้การเคลื่อนที่ของศัตรูซึ่งจะถูกบีบให้ช้าลงและทำให้คาดเดาได้ง่ายขึ้นและเมื่อศัตรูช้าลงความได้เปรียบก็จะตกมาอยู่ที่ฝ่ายตั้งรับซึ่งพระเจ้าอัลเฟรดมีป้อมปราการที่ไว้เฝ้าระวังอยู่ประมาณ30 แห่งทั่วเวสเซ็กและเมื่อมองในเชิงยุทธวิธีในการรบภาพที่หลายคนจินตนาการคือกำแพงโล่ของชาวไวกิ้งกับการพุ่งชนของทหารม้าหนักแต่ในความเป็นจริงนั้นซับซ้อนกว่านั้นมากเพราะในช่วงศตวรรษที่ 8-10 อัศวินในความหมายที่เรารู้จักกันยังอยู่ในระหว่างการก่อตัวแต่ในตอนนั้นมีทหารม้าหนักแล้วแต่ยังไม่ใช่ภาพอัศวินที่กล่อเต็มยศแบบในศตวรรษที่ 12-13 และหน้าที่ของทหารม้าหนักคือเป็นแกนนำในการโจมตีและเป็นหน่วยตัดสินใจแต่ในกองทัพก็ยังมีทหารราบรวมอยู่ด้วยและการรบจำนวนมากก็เกิดภายในพื้นที่ที่ไม่เอื้ออำนวยให้ทหารม้าพุ่งโจมตีได้อย่างเต็มสปีดในส่วนของไวกิ้งเองก็ไม่ได้สู้แบบไร้ระบบอย่างที่หลายคนชอบคิดแต่พวกเขาใช้กำแพงโล่เป็นพื้นฐานด้วยการวางคนเป็นแนวนอนใช้โล่ประกบซ้อนทับกันเป็นกำแพงและใช้หอกแทงสวนออกมาเพื่อรักษาระยะและใช้ดาบหรือขวานทำหน้าที่จบงานในระยะประชิดซึ่งจุดแข็งของกำแพงโล่คือวินัยและความพร้อมเพรียงหากแนวหน้าไม่หนีหรือแนวหลังไม่แตกขบวนนี้จะดูเหมือนเป็นกำแพงที่สามารถเคลื่อนที่ได้แต่จุดอ่อนก็คือถ้าถูกบีบให้เคลื่อนที่อย่างผิดจังหวะถูกโจมตีจากด้านข้างหรือถ้าคนในแถวเริ่มหวาดกลัวและก้าวผิดจังหวะอาจจะทำให้เกิดช่องว่างเล็กๆที่ทำให้ศัตรูสามารถใช้หอกหรือดาบแทงสวนเข้ามาได้และในส่วนของทหารม้าหนักก็จะได้เปรียบในพื้นที่เปิดและพื้นที่ราบเพราะม้าสามารถเร่งความเร็วเพื่อสร้างแรงปะทะได้แต่มีข้อจำกัดทางธรรมชาติของม้าอยู่ซึ่งม้าไม่ชอบ
อบพุ่งใส่สิ่งที่เป็นเหมือนกำแพงดังนั้นถ้ากำแพงโล่ตั้งได้แน่นจริงก็อาจจะทำให้ม้าชะลอหรือเปลี่ยนทิศทางไปได้ในหลายครั้งทหารม้าต้องอาศัยวิธีการขู่ในการวิ่งเฉียดศัตรูเพื่อทำให้แนวโล่หวาดกลัวมากกว่าการวิ่งชนตรงๆซึ่งการโจมตีจะเกิดเป็นระลอกเพื่อหาจังหวะที่ศัตรูเสียสมดุลและค่อยเข้าโจมตีไปยังจุดอ่อนของศัตรูและในด้านเทคโนโลยีเองก็ทำให้ความขัดแย้งเปลี่ยนรูปแบบไปได้อย่างเช่นเรือของไวกิ้งที่ต่อด้วยเทคนิคการนำแผ่นไม้มาซ้อนกันทำให้ตัวเรือมีความยืดหยุ่นทนต่อคลื่นลมและสามารถเดินเรือในน้ำตื้นได้ซึ่งข้อได้เปรียบไม่ใช่แค่การเดินทางได้รวดเร็วแต่คือการเลือกสนามรบได้เพราะคนที่มาถึงก่อนก็สามารถเลือกจุดที่จะขึ้นบกได้และเลือกจังหวะที่ฝ่ายตั้งรับไม่พร้อมได้เสมอโดยอาวุธของไวกิ้งที่ผู้คนจดจำมากที่สุดนั่นก็คือขวานเดนมาร์กที่โจมตีได้อย่างรุนแรงแต่ในชีวิตจริงหอกคืออาวุธหลักของทั้งสองฝ่ายเพราะมีราคาถูกผลิตได้ง่ายและใช้ในการรบแนวหน้าได้ดีและเรื่องของจุดเกราะก็ยังแสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำในกองทัพนักรบไวกิ้งระดับหัวหน้าหรือมืออาชีพมักจะมีหมวกเหล็กและเสื้อเกราะโซ่ในขณะที่คนจำนวนมากมีเพียงหมวกหนังหรือหมวกเหล็กเรียบๆกับโล่ไม้ทรงกลมแต่ในทางฝั่งแฟรงค์ในยุคนั้นก็เริ่มมีชุดเกราะโซ่ยาวหมวกเหล็กทรงกลวยซึ่งเกราะโซ่สามารถช่วยต้านทานการฟันได้อย่างดีแต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะรับแรงกระแทกเพราะยังทำให้สามารถกระดูกหักได้ซึ่งทั้งสองฝ่ายจะต้องงัดจุดแข็งของตัวเองออกมาเพื่อจบสงครามและทำไมท้ายที่สุดไวกิ้งจำนวนหนึ่งถึงเปลี่ยนจากผู้ลุกลานกลายมาเป็นผู้ปกครองคำตอบนั้นก็คือเพราะการปล้นนั้นมีข้อจำกัดอีกทั้งยังเสี่ยงและไม่ยั่งยืนหากถูกป้อมปราการและกองทัพตอบโต้ดีขึ้นเรื่อยๆการปล้นก็จะยิ่งยากแต่การได้ที่ดินคือรายได้ระยะยาวเพราะสามารถปลูกพืชเก็บสวยเกณฑ์คนและสร้างอำนาจที่มั่นคงมากกว่าและนี่คือจุดที่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องและเหตุการณ์สำคัญนั่นก็คือการก่อตั้งนอร์มังดีในปีคศ911ผ่านสนธิสัญญาระหว่างลอสโลฝั่งไวกิ้งกับพระเจ้าชาวที่3แฟรงค์หรือฝรั่งเศสในปัจจุบันโดยฝ่ายแฟรงค์เลือกที่จะใช้วิธีให้ศัตรูเป็นผู้เฝ้าประตูให้ดินแดนในปากแม่น้ำแก่ไวกิ้งกลุ่มหนึ่งเพื่อให้พวกเขากลายเป็นกำแพงไว้กันไวกิ้งกลุ่มอื่นฟังดูแล้วอาจจะย้อนแย้งแต่ในเชิงยุทธศาสตร์มันคือการเปลี่ยนศัตรูที่อยู่นอกระบบให้กลายเป็นคนในระบบและทำให้พวกเขามีแรงจูงใจในการปกป้องที่ดินของตัวเองซึ่งก็ถือว่าทำได้สำเร็จในเวลาอันรวดเร็วเพราะภายในไม่กี่ช่วงอายุคนลูกหลานไวกิ้งจำนวนมากก็ละทิ้งภาษาดั้งเดิมหันมานับถือศาสนาคริสต์และยังรับระบบศักดินาแบบเต็มรูปแบบและที่สำคัญกว่านั้นก็คือพวกเขารับวัฒนธรรมทหารม้าและยกระดับจนกลายเป็นอัศวินนอร์มันที่มีประสิทธิภาพสูงสุดพวกเขาฝึกกันเป็นหน่วยเล็กที่ประสานงานกันได้ดีและรู้จักการพุ่งเข้าชนแบบเป็นชุดรู้จักการใช้การเมืองและกฎหมายในการผูกมัดคนและยังรักษาจิตวิญญาณแห่งความทะเยอทะยานแบบไวกิ้งเอาไว้ด้วยผลลัพธ์คือได้กองกำลังที่ทั้งเก่งมีวินัยและมีเป้าหมายที่ชัดเจนซึ่งโลกได้เห็นผลในปีคศ1066เมื่อเหล่าทายาทของไวกิ้งได้กลายเป็นอัศวินเต็มตัวและข้ามทะเลเพื่อไปพิชิตอังกฤษเสียเองภายใต้การนำของวิลเลียมผู้พิชิตตรงนี้เองที่ทำให้คำว่าการปะทะกันของอัศวินกับไวกิ้งได้ความหมายใหม่เพราะในศตวรรษที่11การปะทะไม่ได้มีแค่ไวกิ้งกับอาณาจักรแฟรงค์แบบเดิมแต่มีชาวนอร์มันซึ่งเป็นลูกหลานของไวกิ้งที่กลายมาเป็นอัศวินได้เข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญทำให้กลายเป็นฝ่ายที่ใช้ได้ทั้งเทคโนโลยีในการเดินเรือและระบบศักดินาได้พร้อมกันเปรียบเสมือนถือดาบ2เล่มในมือเดียวและนี่ทำให้ยุโรปในยุคกลางเข้าสู่ช่วงสงครามที่ยิ่งเป็นระบบมากขึ้นปราสาทไม้กลายเป็นปราสาทหินการเกณฑ์คนเป็นหน้าที่ผูกกับที่ดินการฝึกอัศวินกลายเป็นเส้นทางชีวิตและการเมืองของราชสำนักถูกโยงกับสงครามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ขอบคุณที่รับชมนะครับมีอะไรคอมเมนต์คุยเล่นในข้างล่างได้เลยนะครับสามารถไปสมัครสมาชิกได้นะครับหรือไม่ก็ซื้อของในตะกร้าด้านล่างเพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ